เอาเบิ้ง3 ปีเล่นบริเฮ็ดเนาะโอ้3 ปีเฮ็ดตัวนึงว่ะ3 ปีแล้วนี่ม้วนนี่ปีนี้สบายดีเนาะทุกคนตอนนี้เขาก็อยู่บนรางไฟคือเก่าหน่อยมีพาน้องมาเบิ่งงานบนรางไฟประจำที่เดินบกของเจ้าบ้านเมืองปทุมพรเนาะทุกคนเอาเบิ่งว่าเขาจะเอาดินกันแบบไรบางคนเขากำลังแห่อะไรเราบุญญาเนาะเลยที่พาทุกคนมาเบิ่งเขาโจดบ้านนี้ฟังนี่ทุกคนโอ้ดินต้มเป็นยังไงเหมือนแผ่ซีดองต้มเลยทุกคนฟังมาทำการทุกคนต้องไฟเมื่อคืนวะต้องไฟเมื่อคืนในไม่ได้ทำโถแล้วทุกคนโลกตกไปทางโฮมแล้วทุกคนมาเขาจะเห็นนี่ฮะอันกำลังไปขึ้นผ้ากันมาบอกกันว่าอีแต่เสือไปได้แล้วขอประกาศที่พี่น้องหาตัวกาแฟก็พี่น้องเนี่ยนี่เขาบอกกงเอาไว้เลยเอาเช็คกล่องเอาคักเด้อตัวนี้พัดไปนะพัดแล้วเขามีการเดินพัดแล้วพัดมายังหลังนี่ไม่ไหว
ปีโซ่วะเอาเบิ้งโอ้คือเป็นคือเว้ยไปเข้าไปไกลทุกคนเขาบอกไฟใหญ่แล้วตัวนี้ขอบใจเลยโอ้ขับเลยเอาล่ะก็ใช้ความเป็นพักผ่อนของเราผ่านระดับรถที่ประจักษ์และเป็นการเชื่อมต่อกันระดับระดับที่ผ่านครับใจใหญ่เลยเปิดเลยเปิดแล้วรอพอได้เครื่องเอากระเป๋าโทรศัพท์ยังได้เลยโอ้เด็ดเจ็ดที่ไอ้พี่ได้ทุกคนไฟแตกทุกคนไฟแตกอะไรเนี่ยจับอะไรไฟไม่แตกนอนมานอนพี่น้องเอาพี่น้องอาจารย์บ้านหลายนะพี่น้องได้เขามาจะปั้นเนาะขาดไว้ทุกคน ปั้นไปปัดเสือเนาะคุณประชงประชาพี่น้องผ้าเพื่อนมาเดี๋ยวนี้บอกว่าท่านบอกว่าอาจารย์เป็นบ้านหลายนะพี่น้องได้แล้วเขามาจะปั้นเดี๋ยวเขาเดี๋ยวพี่น้องเขาเจ้าเอาผู้ใดเอาปั้นใส่เสื้อกองมาดิปั้นการครับเท่าไหร่เนาะ
ในการประชุมเด้อเพราะว่าต้องคิดต่างๆเราต้องไปให้จากหลายอยู่อาจจะจากเขาเขาโม่เขาอย่างว่าอะไรวะที่นั่งด้านหน้าเนาะภายในเขาสั้นด้านหน้าก็เขาพักเขาไอ้เรื่องพักเขาเนาะเพราะว่าครูอาจารย์เดินมาหลาย สัมภาษณ์นะสิได้ความรู้สึกปีนี้กับปีก่อนปีไรมวนกว่ากัน ปีนี้ม่วนนี่ดิ ปีนี้ม่วนบ่ แม่น 3 ปีเล่นบริเฮ็ดเนาะ โอ้3 ปีเฮ็ดตัวนึง 3 ว่ะ ปีแล้ว ปีนี้ม่วนนี่ดิปีนี้ อ๋อ ว่าไปยิงกับกระบากแดนเนี่ย ผู้หญิงผู้ชายต้นเบิดเอาบ่เนาะโอ้สุดยอด นับแต่เล็กๆน้อยๆมาเนี่ย มาเบิด มื้อนี้มีบังไฟจังหวังบ่เนี่ย วันนี้วะ เขาบ้านครับทราบไปบ้างนี่แหละ ถ้าไปบ้านเนาะ เพราะว่าพิจารณาเขาเอง คนอยู่บ้านแน่เด้อโอ้โหมาชาวป่ายเนาะ ทราบไปบ้าง ก็นี่อีกปี2026ประเทศอีก3 ปีนี่2023อีก3 ปีบ่อีกตัวนึง มันก็ 3 ปีเฮ็ดตัวนึงเนาะ ก็แล้วแต่ เดี๋ยวแต่ สมมุติว่าคันหาเตาบ่ได้ก็ต้องได้เฮ็ด เตา เพราะแต่นี่ไปเปอร์เซ็นต์3 ปีตัวหนึง เฮ็ด เอา 3 ปีเฮ็ดเทื่อนึง เฮ็ดไปเพียนี่เดียธรรมดา โอเคโอ้บริสุทธิ์ยอดนะทุกคนเรื่องเล็กน้อยเรื่องผู้ใหญ่เนาะทุกคนคนปืนกันไปเลยโอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวครับคลิปหน้าเจอกันไหมเนาะว่าสิไปเฮ็ดยังแหน่ไปถ่ายยังสู่พี่สนองเบิ่งกับพี่แต่กดติดตามเมียทุกคนเดี๋ยว EP หน้าเจอกันเนาะบาย